แต่ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพิมจะโชว์ให้ดูบรรยากาศดีมากเลยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมปิดเทอมคริสต์มาสฮอลิเดย์นะคะเราก็เลยมาเที่ยวที่โตรอนโตกันอากาศช่วงเดือนธันวาก็จะเป็นติดลบกับเลขตัวเดียวสลับกันนะคะก็จะมีหิมะตกบ้างละลายบ้างคลิปนี้เราก็จะย่อขั้นตอนเดิมเลยนะคะนั่งรถบัสจากกอล์ฟมาโตรอนโตแต่คลิปนี้จะพิเศษกว่าคือเราจะไปที่เที่ยวที่เราไม่ได้เที่ยวกันคลิปที่แล้วค่ะเราจะไป Distillery District กันเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่ของโตรอนโตนั่นเองค่ะถ้าทุกคนยังจำลานน้ำพุในโตรอนโตจากคลิปที่แล้วได้นะคะตอนนี้มันกลายเป็นลานสเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนเยอะมากน่าสนุกมากเลยคลิปวันนี้นะคะพิมจะมาเที่ยวที่ Distillery District เป็นหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Toronto Winter Village นะคะที่นี่เขาดังมากคือคนแคนาดาเขาก็จะมาเที่ยวที่นี่กันถ้าเที่ยวตอนเช้าจะเข้าฟรีนะคะแต่ถ้าหลัง4 โมงเย็นขึ้นไปเราต้องจองตั๋วแล้วเราก็ต้องจ่ายค่าเข้านะคะเพราะตั๋วมีจำกัดเขาก็มีการตรวจว่าเราฉีดวัคซีนครบ2 โดสหรือยังแล้วก็มีการสแกน QR code นิดหน่อยนะคะคือที่นี่เขาก็จัดให้นานอยู่นะคะตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่31ธันวาเลยค่ะแต่ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพิมจะโชว์ให้ดูบรรยากาศดีมากเลยเขาจะมีป้ายไฟนับถอยหลังก่อนถึงวันคริสต์มาสด้วยนะคะพิมพ์ไปวันที่21ก็จะเหลืออีก4 วันพอดีถ้าใครได้ไปตอนกลางวันเหมือนพิมพ์นะคะก็จะมีเป็นแนวครอบครัวเด็กๆพามาเดินเล่นซื้อขนมอะไรประมาณนี้ค่ะที่นี่ก็จะมีร้านขนมร้านเครื่องดื่มอะไรเยอะมากเลยนะคะให้เราเลือกกันแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยค่ะบรรยากาศตอนเช้ากับตอนกลางคืนที่นี่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะตอนกลางคืนเขาก็จะมีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เขาก็จะเปิดไฟสวยๆค่ะไว้ถ่ายรูปตอนแรกพิมพ์ก็ว่าจะไปอีกรอบตอนกลางคืนนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปก็เลยเอาแต่บรรยากาศช่วงเช้ามาให้ดูค่ะเขาไม่ได้มีจัดพาเหรดหรืออะไรนะคะแต่เดี๋ยวพิมพ์ก็จะพาไปดูบรรยากาศกับร้านรอบๆกันว่ามีอะไรบ้างที่งานก็จะมีร้านขายของวินเทจนะคะมีอาร์ตแกลเลอรี่มีร้านขายเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ของแฮนด์เมดต่างๆบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนป้ายสีเขียวเขาก็จะลิสต์ร้านหลักๆว่าเดินเข้าไปตรงนี้จะมีเจอร้านอะไรบ้างพิมพ์ก็จะพาไปดู Art Gallery กับ The Abnormal Beauty Company ค่ะแต่ก่อนไปเดี๋ยวพิมพ์จะแวะพาไปดูร้านขายของวินเทจก่อนนะคะเพราะมันเก๋มากเดี๋ยวพิมจะพาเดินดูในร้านวินเทจนะคะเพราะบางที่เขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในร้านนี้ก็คือขายของสารพัดอย่างเลยนะคะของตกแต่งบ้านของเก่าของสะสมสำหรับใครที่ชอบของเก่าหรือว่าของแปลกของที่หายากนะคะก็ลองมาดูกันได้เลยแล้วก็มีหลายราคามากเลยค่ะที่นี่แผนผังของที่นี่ก็เหมือนจะไม่ฟิกซ์นะคะพิมยังไม่เห็นแผนที่หรืออะไรว่าเราจะเดินไปยังไงแต่เราก็เดินตามซอยไปเรื่อยๆค่ะเราเจอร้านนี้เราก็สนใจเราก็เข้าไปเดินซอยนี้ออกซอยโน้นได้ตามใจชอบค่ะ
เขามีให้แขวนล็อกด้วยค่ะทุกคนนี่ พิมพ์ก็มีแวะชมร้านขายขนมขายเทียนขายสบู่อันนี้จะเป็นร้านเทียนหอมนะคะ แล้วคนขายเขาก็สอนนะคะว่าถ้าอยากซื้อเทียนหอมลองเอาฝามาครอบแล้วดมจากฝาแทนเพราะกลิ่นของห้องเราจะไม่เหมือนกับกลิ่นที่ดมตรงๆจากเทียนหอมค่ะ จากที่เห็นนะคะเริ่มสายคนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ Winter Village เปิด 10 โมงนะคะพิมพ์มาตอน 10 โมงครึ่งตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าแล้วเรามาหาอะไรกินกันเลยค่ะ พิมพ์ก็จะแวะซื้ออาหารตามบูธข้างทางที่เขามาเปิดแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างรออาหารนะคะ เราจะมาเล่าเกี่ยวกับที่มาที่ไปของที่นี่กัน ถึงมันจะเรียกว่า Winter Village แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ Distillery District นะคะ Distillery District ก็คือเป็นถนนทั้งถนนจะเป็นโรงงานบ่มเหล้าวิสกี้ค่ะแต่ที่นี่เป็นที่ที่ใหญ่บ่มเหล้าใหญ่ที่สุดในแคนาดาเลยนะคะ ส่งเหล้าไปให้ที่อเมริกาอะไรแบบนี้ได้หลายแกลลอนเลยค่ะ ตอนนี้เหมือนก็จะยังมีบางร้านที่ยังบ่มเหล้าขายอยู่นะคะ แต่มันก็เปลี่ยนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหมดแล้วนะคะ เขาเริ่มพัฒนาสถานที่นี้เป็นที่ท่องเที่ยวเมื่อปี 2003 เองค่ะ ถึงเขาจะเปลี่ยนมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จริงแต่เขาก็ยังมีป้ายติดตามตึกไว้อยู่นะคะว่าตึกนี้เคยเป็นส่วนนี้ของโรงงานอะไรแบบนี้ค่ะ Good. Is it good? เมื่อกี้เป็นมันฝรั่งทอดราดซอสกับโชริโซนะคะโชริโซก็อารมณ์แบบไส้กรอบหนังกรอบมีกลิ่นเครื่องเทศหอมกรอบอร่อยมากค่ะใครมาที่นี่ก็มาลองกันนั้นได้เลย อาหารกลางวันของพิมวันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งอบลูกเล็กราดด้วยสวิสชีสนะคะจะเป็นชีสก้อนแล้วเขาก็จะปาดชีสยืดไว้บนนั้นนะคะแล้วก็จะมีท็อปด้วยแตงกวาดองเปรี้ยวๆตัดเลี่ยนค่ะอร่อยมากเลย Look at them pickles. ตามบูธข้างทางก็ไม่ได้มีแค่ของกินอย่างเดียวนะคะ มีขายเครื่องดื่มของใช้ของตกแต่งคริสต์มาสต่างๆ แล้วก็ที่พิมพ์จะพาไปดูก็คือ Art Gallery นะคะ เป็นแกลเลอรี่แสดงผลงานศิลปะ พิมพ์ก็ถามเรียบร้อยแล้วว่าถ่ายรูปได้หรือเปล่า เขาก็บอกว่าสามารถถ่ายรูปได้นะคะ ก็เลยถ่ายมาให้ดูค่ะ ใน Art Gallery ก็จะมีตั้งท่ออันนี้ไว้นะคะ ท่อขึ้นสนิมแล้วเพราะว่ามันเป็นท่อส่งน้ำตาลของโรงงานอันเก่าค่ะ เขายังเก็บไว้อยู่เลย Art Gallery ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่เข้าชมฟรีแล้วก็มีจำกัดคนเข้านิดหน่อยช่วงโควิด ที่สองที่เราจะไปก็คือร้านขายเครื่องสำอางของ Abnormal Beauty Company นั่นเองค่ะ เขามีออกมาหลายตัวนะคะ แต่ที่ทุกคนรู้จักน่าจะเป็น The Ordinary ค่ะ พิมพ์ไปเสิร์ชดูก็เพิ่งรู้นะคะว่าคนก่อตั้งบริษัทเป็นคนแคนาเดียนจากโตรอนโตค่ะ สินค้าที่นี่ก็เลยจะถูกกว่าสินค้าที่ไทย วันนี้วันคริสต์มาสอีฟนะคะพิมพ์กับเพื่อนๆก็เลยมาซื้อของวัตถุดิบไปทำอาหารมื้อเย็นวันคริสต์มาสกันค่ะ Are you guys